งาวับเลยเรืออลูมิเนียมมาแล้วครับเรืออลูมิเนียมท้องแบนฮะรวม4 เมตรนะครับเราจะประกอบเครื่องกันต่อนะตั้งแล้วเสร็จเดี๋ยวเราลองไปขับกันดูว่ามันจะแรงแค่ไหนรุ่นนี้เป็นเรือท้องแบนนะครับสามารถวิ่งได้บนเลนเลยครับเดี๋ยวซื้อร้านนี้นะครับเครื่องนี่ผมซื้อไว้แล้ว13 แรง Honda กำลังประกอบอยู่โอ้โหเครื่องใหญ่ป่ะเครื่องมาเลยป่ะเหลือซิ่งเลยนะฮะไฟฟ้าจะเดี๋ยวใส่ประกอบใจใช่ป่ะประกอบป่ะโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบเรือกันนะครับขั้นแรกก็เตรียมแท่นเครื่องก่อนเครื่องนะครับแล้วก็นัดล็อกเครื่องครับผมครับลูกปิดหน้าต่างไว้ลูกคลายออกโอเคเอาออกไว้ก่อนนะครับสำหรับเครื่องก็น้ำหนักพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ก็พอไหวเดี๋ยวผมลองยกดูนะครับจับตั้งขึ้นก่อนโอเคโอเคครับประมาณนี้นะครับ
ก็ล็อกนะฮะเดี๋ยวเราล็อกตั้งเข้าไปเรียบร้อยเรามาล็อกที่ด้านล่างนะครับล็อกด้านหน้าเข้ากับตัวเรือตัวนี้ล็อกไม่เคลื่อนตกไม่ให้เครื่องหลุดนะติดอยู่กับตัวแท่นเครื่องแล้วก็ขันนะครับแล้วก็ล็อกตัวแท่นเครื่องล็อกแน่นเดี๋ยวไปมันก็จะจุ่มหางขึ้นลงลำบากนะครับประกาศพอดีเรียบร้อยนะฮะต่อไปเดี๋ยวเราก็ใส่หางเครื่องนะครับเดี๋ยวเรามาใส่หางเครื่องกันต่อโอเคเดี๋ยวเราประกอบหางเครื่องนะครับล็อกอยู่นะฮะใส่เข้าล็อกนั่งให้ตรงต้องลองเช็คนะครับว่าไปจากหมุนโอเคเดี๋ยวเราลองเช็คดูว่ามันเข้าหรือเปล่าตรงก่อนนะครับแล้วก็ล็อกเดี๋ยวใส่ใบจักรก่อนนะดูรู้ว่าเครื่องเข้าล็อกแล้วหรือยังนะครับใส่ใบจักรที่ท้ายเรือก่อนใบ8 นิ้วนะครับเครื่อง13แรงเรือร่วม3 เมตรกว่าประมาณ12 ศอกนะครับ2 ฟุต
ตาร์ทด้วยไฟฟ้านะครับด้วยกุญแจนะครับผมเป็น Honda 13 แรงสตาร์ทด้วยกุญแจนะฮะค่อนข้างที่จะเหมาะสมกับเรือ 12 ศอกนะครับพอพัดพอเหวี่ยงกันทีเดียวนะฮะก็เดี๋ยวเรามาจัดอีกเล็กน้อยนะครับแล้วเราไปลองกันเอาหมวกต่อไปเรียบร้อยเราไปลองกันนะครับโอเคเราเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองต่อใช้งานลองสตาร์ทดูนะครับไปกันเลยกับเครื่อง Honda 390 GX นะครับ 13 แรงไปจัดนะครับตัวนี้สตาร์ทไฟฟ้านะครับผมใช้แบต40 แอมป์เลยครับตัวนี้ผมสตาร์ทโดยไม่ต้องโชคเลยนะครับเครื่องถือว่าเดินนิ่งมากเลยนะครับตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะไปทดสอบลงน้ำกันเราปิดก่อนนะครับอันตรายมีเด็กด้วยปิดก่อนนะครับกับเรืออลูมิเนียมครับของ Ultra Marine นะครับ12 ศอกนะครับกับเครื่อง Honda นะครับ GX 390นะครับ13 แรงเดี๋ยวเราลองไปดูในน้ำกันว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับกับเครื่องตัวนี้นะครับคุณใจพร้อมไหมโอ้โหเยี่ยมมากไม่ได้ควันครับมันเป็นไอเฉยๆนะครับเรือทองแบน12 ฟุตนะครับภายในนั่งสบายครับเรือกว้าง 1.5 เมตรนะครับทุกโดยสารได้เต็มที่แน่นอนได้เดี๋ยวจัดกันไปนะครับโอเคครับผมก็เตรียมเรือเรียบร้อยนะครับผมก็จริงๆแล้วเรือแต่ละประเภทนะก็ค่อนข้างที่แตกต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของการใช้งานอย่างเรือไม้ก็จะกินน้ำดีนะถ้าเป็นเรืออลูมิเนียมหรือเรือพวกไฟเบอร์นะฮะจะไม่ค่อยกินน้ำก็ค่อนข้างคอนโทรลนะครับลำบากเหมือนกันยังไงท่านที่ไม่เคยหัดขับยังไงต้องฝึกซ้อมให้ดีนะครับแล้วก็วันนี้เองขึ้นลมแม่น้ำนะฮะค่อนข้างที่จะพอมีลมสมควรเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะไปลองกันก่อนเราที่จะไปลองนะฮะก็มีการเตรียมเรือเพิ่มเติมนะครับสำหรับในส่วนของพวก
ถังทุ่นต่างๆนะครับถังน้ำมันต่างๆเราควรปลูกไว้นะครับแล้วก็เหลือเชือกไว้นะฮะเผื่อเรือเกิดอุบัติเหตุอะไรจะได้ลอยได้นะครับผมแล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ตำแหน่งของเรือที่จมนะครับแล้วก็ในส่วนของพวกเครื่องมืออะไรต่างๆก็เช่นกันนะพายเรือต่างๆก็ควรปลูกติดกับตัวเรือไว้นะครับนะฮะจะได้เวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรจะได้ลอยรู้ตำแหน่งนะพายจะได้ไม่ลอยหนีไปนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของตัวเครื่องนะครับก็ควรต้องเพิ่มเติมในส่วนของตัวเชือกที่ลังเครื่องในการยกหางนะครับจะได้สะดวกในการขับนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ในส่วนของตัวเครื่องเองนะฮะเราใช้โซ่ยึดกับแท่นเครื่องตัวเรือไว้เลยนะครับถ้าเกิดเรือพลิกคว่ำอะไรต่างๆก็จะได้เครื่องได้ยึดกับตัวเรือไว้นะครับผมจะได้งมและกู้ขึ้นมาง่ายนะครับผมอื่นๆก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้เองถ้าที่จะง่ายนะครับมีตัวเปิดน้ำเวลาวิ่งนะฮะตัวเรือวิ่งไปในการซักชั่นแล้วก็จะดูดตัวน้ำเรือที่อยู่ข้างในออกไปนะแต่เรือพวกนี้ไม่รั่วอยู่แล้วนะครับก็เบื้องต้นก็เป็นสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับในการที่จะออกเรือนะครับผมก็ยังไงถ้าเราพร้อมกันแล้วยังไงก็ไปลุยกันเลยครับผมพยายามวิ่งไม่สวนลมนะครับเพราะว่ากลัวตัวลมเข้าใต้ท้องแล้วเรือจะพลิกคว่ำนะครับเรือขึ้นเหนือน้ำเรียบร้อยนะครับท่านเวลาถ้าเบาต้องระวังนะฮะถ้าน้ำสูงท้ายเดี๋ยวเข้าท้ายเรือได้นะครับท่านต้องขับด้วยความระวังนะเพราะว่าเวลาเราเบาเนี่ยคือน้ำเรือตัวน้ำนะฮะจะจุ่มท้ายนะฮะแล้วน้ำจะเข้าท้ายเรือได้นะฮะเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญของการขับเรือนะครับผมจะลองวิ่งตัวลมดูบ้างนะครับวิ่งตามลมวิ่งทนลมก็อย่างที่เรียนนะฮะต้องระวังนะครับอาจจะใช้ความเร็วได้ไม่มากนะครับเพราะว่าเราวิ่งทนลมนะฮะเพราะตอนนี้เรือลมเข้าใต้ท้องเรืออยู่นะฮะเดี๋ยวเรือท่านจะเหาะเลยนะเพราะตัวนี้ค่อนข้างทั้งเรือทั้งคนเพราะผมมีผมคนเดียวนะครับค่อนข้างเบา
เองนะฮะค่อนข้างจะเบานะครับแล้วก็ตัวเครื่องให้ค่อนข้างที่จะมีกำลังทีเดียวนะวิ่งพอขึ้นน้ำก็วิ่งได้สบายนะครับแต่จริงๆแล้วการถ้าเราใช้คนเดียวนะฮะอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะเพราะมันดูท้ายนะครับเพราะว่าตัวเครื่องมันแรงน่าจะเชิดนะฮะแล้วก็อาจจะพลิกความได้แต่ถ้าเราจริงๆแล้วที่เลือกมันเพื่อความนั่งสบายการตกปลาการอะไรต่างๆได้หลายคนนะครับซึ่งในคุณสมบัติตัวนี้เองค่อนข้างเหมาะสมนะที่ความตั้งใจที่เราซื้อนะฮะก็อย่างที่เรียนนะการเลือกซื้อเรือนะครับการเลือกซื้อเครื่องก็อยู่ที่ความต้องการที่จะใช้นะฮะถ้าต้องการเร็วแรงก็อาจจะต้องเป็นเรือแบบอีกประเภทหนึ่งนะครับผมที่อาจจะเป็นเรือตัวหัวแหลมนะครับผมแล้วก็การเลือกประเภทวัสดุก็สำคัญเหมือนกันนะว่าจะเป็นไม้ก็ดีไฟเบอร์ก็ดีอลูมิเนียมก็ดีซึ่งในตัวนี้ผมเลือกอลูมิเนียมเพราะว่าการเคลื่อนย้ายค่อนข้างสะดวกนะครับค่อนข้างเบามากผมจะลากมาคนเดียวพร้อมเครื่องลงน้ำไม่สบายนะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลองวิ่งให้ดูอีกครั้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะหาคนมานั่งหัวเพิ่มเพื่อจะวิ่งได้เร็วขึ้นจะได้ไม่เชิดเลยนะฮะให้เราลองดูกันนะครับเริ่มแล้วไปกันแล้วบอกมือนะเพื่อนนี่บอกมือนะอาจารย์ย่าใจได้ไหมไงเราน้องซูเปอร์แดดกับเรือชื่อเรืออะไรนะนงมาลีนอันนี้ยังไม่ซิ่งนะครับยังไม่ซิ่ง